สวัสดีครับคลิปนี้มีอุปกรณ์จากลียี่บายลุยเจียมารีวิวชมนะครับตัวนี้เป็นเซตสำหรับ small office สำหรับร้านกาแฟร้านอาหารหรือจะเป็นบ้านก็ได้นะครับซึ่งมาพร้อมกัน all in one เลยตัวนี้เป็น5 พอร์ต Gigabit Smart Car Manage Router นะครับเป็นเราเตอร์ที่เอาไว้จัดการใช้งานอินเทอร์เน็ตบ้านนั่นเองมาพร้อมกับ PoE ด้วยนะ PoE 4 พอร์ตคุณสามารถติด AP ได้4ตัวนะครับ AP แบบทางขวาเนี่ยนะสามารถที่จะทำเป็น small office ได้สบายๆเลยครับตรงนี้มาพร้อมกับฟังก์ชันที่เป็น dual WAN นะครับตัวนี้เป็นโหลดบาลานซ์ได้ในตัวเลยนะไม่จำเป็นต้องซื้อโหลดบาลานซ์แยกแล้วนะครับ dual WAN โหลดบาลานซิ่งมาพร้อมฟังก์ชัน Captive Portal ครับก็คือเป็นหน้าจอล็อกอินนะเราสามารถสร้างรหัสผ่านเป็นคูปองเอาไว้เลยแล้วก็แจกคูปองให้เขาใช้งานนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆกับร้านอาหารร้านกาแฟนะครับเป็นช็อปเล็กๆก็ได้นะครับแล้วก็มี Smart Flow Control App Block เข้าใจว่าตรงนี้จะเป็นเอาไว้ควบคุมการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับมาพร้อมฟังก์ชัน VPN Security ด้วยนะมาดูกันว่าเป็น VPN ขาเข้าขาออกยังไงบ้างมีฟังก์ชันนี้เนี่ยเหมาะกับ Small Office มากๆเลยครับเยี่ยมเลยแล้วก็ฟรี Car Manage ก็คือสามารถที่จะเชื่อมต่อผ่านคลาวด์ได้เลยโดยที่ไม่ต้องคิดเงินควบคุมผ่านมือถือนะครับตัวนี้ก็หน้าตาของเขาเป็นแบบนี้ค่อนข้างจะสวยลักษณะการเชื่อมต่อใช้งานก็จะมีโน้ตบุ๊กมี AP แล้วก็จะมีเราเตอร์อยู่นะครับการเชื่อมต่อของเขาก็จะออกอินเทอร์เน็ตนะครับมีโมเด็มให้ออกเน็ตด้วยนะแล้วก็จะมี Self Organization Network ก็คือการเรียนรู้เน็ตเวิร์กอัตโนมัติมีการรีโมทเมนเทนแนนซ์ผ่านมือถือได้แล้วก็สามารถที่จะ Unlimited Capacity เข้าใจว่าเราสามารถใช้งานอุปกรณ์ได้ไม่จำกัดนะครับแล้วก็ Scenario Based Solution เข้าใจว่าเขาจะมีคำแนะนำไว้ให้นะครับผู้ผลิตก็จะเป็นทางลุยเจียเน็ตเวิร์กจากประเทศจีนนะครับมาดูอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้จะเป็น AP Wi-Fi 6 นะครับเป็น RG-RAP 62 นะครับตัวนี้เป็นรุ่น AX 1800 Dual Band ก็คือมีทั้ง5 กิกแล้วก็ 2.4 กิกแบบเมาส์ที่เพดานได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเล็กๆแบบนี้ Wi-Fi 6 นะครับค่อนข้างสวยเลยแล้วก็ลักษณะการเชื่อมต่อของเขาก็ตัวนี้ก็จะเป็น AP นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นโน้ตบุ๊กเชื่อมต่อผ่านเราเตอร์ออกโมเด็มนะครับลักษณะการใช้งานก็จะเป็นแบบนี้โดยที่ฟังก์ชันหลักๆก็ตามนี้นะครับ Self Organization ก็คือเขาจัดการของเขาเองนะเรียนรู้แล้วก็หาเส้นทางเองนะครับสามารถรีโมท Maintenance ได้ผ่านมือถือมีอีกฟังก์ชันที่น่าสนใจครับ Unlimited Capacity เข้าใจว่าขึ้นอยู่กับการจัดการนะถ้าบอกว่าจัดการเครื่องคอมพิวเตอร์ไคลเอนต์แล้วก็มือถือที่มาเชื่อมต่อได้ไม่จำกัดนี่ถือว่าเพอร์เฟกต์เลยนะครับสำหรับตัวทางซ้ายที่เป็นเราเตอร์นะครับก็จะเป็นสีเทาค่อนข้างสวยนะลุยเจียลียี่นะครับตัวนี้ก็จะมียี่ห้ออยู่ตรงนี้มีไฟสถานะมีช่องรีเซ็ตนะครับใช้ไฟ DC 54 โวลต์เป็น PoE นะครับตัวนี้จะเป็น LAN 0 LAN 1 LAN 2 LAN 3 แล้วก็เป็น WAN ได้ในตัวนี้เป็น WAN 0 นะครับจริงๆใช้ WAN 0 ก็ได้หรือจะใช้ตัวนี้เป็น WAN 1 มีขาอินเทอร์เน็ต2ขาก็ได้นะครับแล้วก็ Scan to Add เข้ากับแอปเลยครับแอปที่ผมเคยใช้ผมเคยรีวิวไปซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้มาพร้อม PoE เรียบร้อยนะครับเราสามารถเชื่อมต่อ PoE จากช่อง1 2 3 4ตรงนี้ไปหา AP ได้เลยซึ่ง AP ตัวนี้ก็เป็น PoE อยู่แล้วนะครับส่วนด้านหลังก็มีเขียนสเปคไว้นิดนึงนะครับเป็นไฟ Input นะก็คือไฟจากอะแดปเตอร์54 โวลต์ 1.1 แอมป์นะครับสามารถที่จะจ่าย PoE ได้54 วัตต์แล้วก็ Max 30 วัตต์นะมี IP ให้เราเข้าไปตั้งค่าได้นะครับแต่จริงๆก็น่าจะสแกนเชื่อมต่อผ่านมือถือได้อยู่แล้วนะครับการใช้งานก็คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรยุ่งยากแต่จะยุ่งยากตอนที่เราเข้าไปตั้งค่านี่นะครับเพราะว่าฟังก์ชันเขาเยอะมากนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูฟังก์ชันทีละนิดผมจะทำเป็นคลิปต่อเนื่องนะเป็นซีรีส์เอาไว้เลยเนื่องจากว่าตัวนี้น่าสนใจมากเลยสำหรับคนที่ต้องการเอาไปทำเป็น small office หรือว่าจะเป็นมินิช็อปก็ได้เป็นร้านกาแฟก็ได้นะครับเขามีคู่มือมาให้นะครับตรงนี้จะเป็นวิธีการเชื่อมต่อวิธีการติดตั้งลากสายนะครับค่อนข้างเข้าใจง่ายดูรูปเลยนี่นะครับแล้วก็เบาไปที่ IP นี้คุณก็จะเห็นเว็บตั้งค่านะครับกรณีที่คุณต้องการตั้งค่าผ่านคอมนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นวารันตีการ์ดนะครับเป็นเอกสารเกี่ยวกับการรับประกันมาพร้อมกับอะแดปเตอร์ซึ่งตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ PoE อยู่แล้วนะครับกำลังไฟสูงเอาต์พุตจ่ายไฟที่54 โวลต์นะครับ60 วัตต์ซึ่งตัวนี้ก็เป็นแจ็ค DC 5.5 นะครับ
มีสายไฟที่เป็น AC มาให้ทั่วๆไปเหมือนปลั๊กคอมเลยนะครับเป็น3ขานะฝั่งนี้จะเป็นเราเตอร์นะครับส่วนฝั่งทางขวาตรงนี้จะเป็น AP ตรงนี้เป็นคล้ายๆเต่าสวยดีนุ่นๆนะครับส่วนฝั่งทางนี้ก็มาพร้อมพอร์ตแลนนะครับ RJ45 สามารถเสียบ DC 12 โวลต์ได้ด้วยนะตรงนี้ที่เขาเขียนไว้นะครับแต่คิดว่าคงใช้ PoE นี่แหละเพราะว่าตัวเราเตอร์เป็น PoE อยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็แกะออกได้เลยก่อนที่จะเมาส์กับเพดานนะครับค่อนข้างที่จะสวยดูซิมเพิลดี Wi-Fi 6 นะครับปกติทุกวันนี้ Wi-Fi 6 อุปกรณ์ผมก็ Wi-Fi 6 นะครับมาพร้อมกับเอกสารรับประกันนะครับแล้วก็คู่มือการใช้งานสีเป็น user manual สำหรับ AP ตัวนี้นะครับการเชื่อมต่อการแขวนเจาะยังไงบ้างนะครับแขวนติดแบบไหนเชื่อมต่อยังไงโอ้โหละเอียดยิบเลยอินเทอร์เน็ตเข้ามายังเราเตอร์แล้วก็เข้ามา PoE switch แล้วก็เข้ามา AP นะครับจริงๆเราตัดตรงนี้ออกไปได้เลยเพราะว่าตัวเราเตอร์เราเป็นตัว PoE อยู่แล้วนะครับแล้วก็สแกน QR code เพื่อเชื่อมต่อผ่านแอปนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งคุณจะเบ้าไปที่ IP นี้เพื่อที่จะเข้าไปเว็บตั้งค่า AP เลยก็ได้นะครับได้ทั้ง2แบบนะขั้นตอนการเชื่อมต่อใช้งานเราเตอร์หรือเจียรียี่แล้วก็ AP หรือเจียรียี่คู่นี้ก็ไม่ยากเลยครับทำตามนี้ได้เลยนะครับอันดับแรกคุณก็เสียบปลั๊กจ่ายไฟเข้าเราเตอร์ก่อนเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟบ้านธรรมดาทั่วไปนะครับปลั๊กก็จะเป็นแบบนี้เหมือนปลั๊กคอมพิวเตอร์ PC เลยนะเสียบไฟทั่วๆไปนี่แหละนะครับค่อนข้างที่จะโอเคสายไฟแล้วก็อะแดปเตอร์ตอนนี้ไฟขึ้นแล้วนะครับผมก็จะจ่ายไฟเข้าไปยังตัวเราเตอร์นะครับตัวนี้เป็นเราเตอร์ PoE นะเป็น All in One เลยรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะแจ่มมากๆเลยนะครับใช้งานได้สะดวกดีผมอยากได้แบบนี้มานานละตัวเดียวจบเลยไม่ต้องมีสวิตช์ PoE ให้ยุ่งยากนะครับออกแบบมาได้เหมาะสมมากๆกับร้านกาแฟแล้วก็ Small Office นะครับสามารถตั้งค่าควบคุมอินเทอร์เน็ตได้เลยแล้วก็บริหารจัดการควบคุมผ่านมือถือแล้วผมก็จะเอาสายแลนตรงนี้มาต่อเป็นอัพลิงก์นะครับตัวนี้เป็นแวน0นะผมก็จะเสียบเอาไว้แบบนี้เลยตัวนี้เป็นสายแลนที่มาจากเน็ตบ้านนะครับตอนนี้เขาก็บูตอยู่นะรอให้เขาบูตเสร็จก่อนนะครับก็ถ้าไฟติดนิ่งเมื่อไหร่ตัวนี้ก็จะขึ้นไฟนะครับตอนนี้ไฟยังไม่มาโอเคไฟมาแล้วครับตอนนี้ก็อินเทอร์เน็ตมาแล้ว1เส้นนะครับจากนั้นสายแลนที่เราจะใช้ PoE ไปยัง AP ก็เอามาเสียบเลยครับผมก็จะเสียบแลน0นะตรงนี้มายัง AP ตัวนี้ AP หรือ Access Point นะครับผมก็จะเอาสายแลนเนี่ยมาเสียบเข้าไปเลยเพื่อใช้งาน Access Point Mode นะครับซึ่งคุณสามารถลากสายเดินสายเองไปยังเพดานแล้วก็เมาส์เพดานได้เลยนะผมก็จะใช้แบบนี้ก่อนที่จะเอาไปติดตั้งนะครับตัวนี้เป็น Cat 6โอเคตอนนี้เสียบไปแล้วครับรอสักครู่รอเขาบูตนะครับโอเคไฟติดแล้วนะสายสีน้ำเงินนะครับตรงนี้นะไฟติดแล้วแล้วก็ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นไฟสีน้ำเงินกระพริบนะครับเขาก็จะเริ่มบูตเพื่อที่จะใช้งานนะครับหลังจากนั้นเราค่อยมาเชื่อมต่อกันอีกทีปล่อยให้เขาบูตจนเสร็จก่อนนะครับสังเกตดูตรงนี้ก็จะกระพริบเป็นจังหวะแล้วครับหลังจากที่เราเตอร์แล้วก็ AP เชื่อมต่อกันนิ่งๆแล้วคิดว่าทุกอย่างออกเน็ตแล้วนะครับจากนั้นดาวน์โหลดครับแอป Luigia Rigi ที่เป็นสีขาวน้ำเงินตรงนี้นะครับผมดาวน์โหลดมาใช้งานอยู่นะอย่างตอนนี้ผมใช้อยู่ก็จะเป็น AP ตัวหนึ่งที่ผมเปิดเอาไว้นะครับค่อนข้างสตรองเลยตัวนี้ผมใช้มานานแล้วปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้แหละนะครับแล้วก็ค่อนข้างนิ่งเลยนะผมเอาใช้กับสมาร์ทโฮมนะสังเกตดูไทแอนเครือข่ายเขาเชื่อมต่ออยู่18ตัวนะครับตรงนี้เชื่อมต่อเยอะๆเลยนะครับผมก็จะเริ่มสร้างก็กดเครื่องหมายบวกครับหลังจากนั้นก็เราจะเลือกเป็นโครงการซึ่งสแกนจากเราเตอร์ตัวนี้นะครับก็เลือกตัวล่างนะดำเนินการต่อนะครับแล้วก็สแกนเลยเขามีโค้ดอยู่ตรงนี้สแกนได้ง่ายๆครับมาแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็น Office IT Home ครับใส่ชื่อ Wi-Fi เป็น IT Home แล้วก็รหัสผ่านตามนี้ที่ผมใช้บ่อยๆนะชื่อโครงการก็คือ Office IT Home นะครับแล้วก็รหัสผ่านในการเข้าใช้งานเว็บนะครับตัวนี้เป็น e-web นะผมก็จะเลือกเป็นสำนักงานนะครับตรงนี้
เป็นสำนักงานจากนั้นก็ตกลงครับโอเคเขาเป็นสำนักงาน IT Home นะครับแล้วก็อุปกรณ์ตอนนี้ก็จะมีเฉพาะตัวเราเตอร์อยู่1ตัวนะครับในการใช้งานครั้งแรกก็ปล่อยเอาไว้สักพักหนึ่งนะครับเขาก็จะค้นพบ AP อัตโนมัตินะครับอย่างตัวนี้ AP อยู่ดีๆก็โผล่มาเฉยเลยผมแค่เอาเชื่อมต่อกันไว้แบบนี้นะครับแล้วพอตอนเชื่อมต่อเสร็จไฟของ AP ก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนแล้วก็ติดนิ่งแบบนี้นะครับค่อนข้างง่ายเลยตอนนี้ผมก็ได้ระบบที่เป็นสำหรับ IT Home Office แล้วนะครับลองเข้าไปดูที่ตัว Gateway Router คุณก็จะเห็นข้อมูลต่างๆตามนี้แล้วก็มีอุปกรณ์เชื่อมต่ออยู่นะครับตอนนี้ก็มีกินไฟเพิ่มแล้วก็การบริหารจัดการสามารถทำผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนตัว AP ก็สามารถเข้าไปดูได้ครับจะมีเมนูด้านบนสั่งรีบูตได้แล้วก็ปิดไฟได้ครับพอปิดไฟก็จะเห็นไฟดับแบบนี้เลยสีดำนะครับแล้วก็เปิดไฟครับก็จะติดขึ้นมาในทันทีนะครับปุ๊บปั๊บแบบนี้เลยควบคุมผ่านมือถือได้ง่ายๆครับสามารถที่จะเลื่อนมาดูเมนูด้านข้างวินิจฉัยตรวจสอบแล้วก็ลบทิ้งได้นะครับตอนนี้ผมเชื่อมต่อมือถือ Xiaomi Poco X ของ Pro 5G เข้ามาแล้วนะครับตัวนี้เป็น IT Home คลื่น 2.4G แล้วก็ 5G นะครับผมก็จะทดสอบความเร็วให้ชมนิดนึงตอนนี้อินเทอร์เน็ตที่บ้านผมความเร็วที่ 200/200 นะครับก็จะลองสปีดเทสอย่างง่ายให้ชมนะครับตอนนี้ก็น่าจะอั้นอยู่ที่อินเทอร์เน็ตผมนี่แหละนะครับตัว AP ตัวนี้เขาส่งข้อมูลค่อนข้างเร็วเลยนะตอนนี้ความเร็วอยู่ที่200นะครับดาวน์โหลด200อัปโหลดก็น่าจะ200เต็มเป๊ะนะครับตอนนี้ความเร็วอั้นอยู่ที่อินเทอร์เน็ตผมนั่นเองเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ชมว่าตัวนี้จะจ่ายความเร็วได้ที่เท่าไหร่นะครับสังเกตดูเขาก็จะนิ่งๆอยู่ที่200กว่าๆนะทดสอบความแรงสัญญาณ Wi-Fi ของ AP หลุยเจี๋ยลียี่รุ่นนี้นะครับผมเชื่อมต่อกับ IT Home เรียบร้อยแล้วนะจากนั้นก็จะทดสอบด้วยแอป Wi-Fi Analyzer เหมือนเดิมนะครับเท่าที่ดูเขาก็สัญญาณ Wi-Fi ถือว่าแรงใช้ได้นะถึงแม้ว่าจะไม่ได้แรงสุดแต่ก็ถือว่าอยู่ในระดับเกือบจะสุดนะครับ IT Home สีเขียวนะถือว่าค่อนข้างโอเคตัวนี้เป็น Wi-Fi 2.4 นะครับส่วน Wi-Fi 5 กิกก็รู้สึกว่าเขาโดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับเท่าที่สังเกตก็มีพุ่งปี๊ดขึ้นมา IT Home นะครับกลับไปดูที่ Wi-Fi 2.4 นิดนึงครับ Wi-Fi 2.4 ก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางนะครับตรงกลาง IT Home สีเขียวนะส่วนถ้าเป็น Wi-Fi 5 กิกก็รู้สึกว่าเขาก็เกือบจะสุดนะครับ IT Home ที่เป็นสีแดงๆนะถือว่าใช้ได้กับเรื่องการปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ของ AP หลุยเจี๋ยลียี่รุ่นนี้นะครับผมวาง AP ของหลุยเจี๋ยลียี่เอาไว้ในระยะใกล้กับคอมพิวเตอร์ประมาณ1เมตรนะครับเพื่อที่จะทดสอบ Copy ข้อมูลจาก NAS มายังคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับว่าจะเร็วสักแค่ไหนตอนนี้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กผมก็เชื่อม Wi-Fi ที่มาจาก Liji AP แล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นชื่อ IT Home เหมือนเดิมเป็น Wi-Fi 6 นะครับแล้วก็คลื่น 5 กิกนะครับก็จะ Copy ข้อมูลจาก NAS มาเหมือนทดสอบตามปกตินะครับมาดูกันว่าเขาจะเต็มท่อแลนกิกะบิตของผมหรือเปล่านะครับไฟล์นี้จะขนาดประมาณ11กิกนะครับลากมายังคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ก็โอเคนะครับก็จะสปีดพุ่งปี๊ดขึ้นไปเลยนะครับดูเหมือนว่ากำลังจูนนิ่งอยู่นะครับจูนนิ่งขึ้นไปนิ่งๆที่107เริ่มนิ่งแล้วครับสปีดเขาก็จะไม่ปู๊ดปั๊ดซะทีเดียวแต่ก็มานิ่งอยู่ที่ประมาณ108เมกะไบต์นะครับมาดูกันว่า108เมกะไบต์อยู่ที่ไหนตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ920เมกะบิตเปอร์เซกนะครับ942นะก็เต็มท่อนะครับแต่ดูเหมือนว่าเขากำลังค่อยๆพุ่งขึ้นไม่ได้พรึบซะทีเดียวดูเหมือนว่าเขากำลังคำนวณอะไรบางอย่างอยู่นะครับแต่สุดท้ายก็ขึ้นมาที่930โดยเฉลี่ยนะครับตามนี้นะก็ถือว่าเต็มนะขึ้นลงนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับแบบนี้ถือว่าเต็มสังเกตจากกราฟได้เลยนะครับก็ถือว่านิ่งๆนะอยู่ที่ประมาณ108-109เมกะไบต์เปอร์เซกนะครับ Liji AP ตัวนี้แล้วก็ Gateway ตัวนี้ทำงานได้ดีครับ Copy จาก NAS ผ่านอุปกรณ์2ตัวก็คือผ่าน Gateway แล้วก็มาผ่าน AP นะครับถือว่าเยี่ยมเลยในการเข้าเว็บตั้งค่า Gateway หรือเจี๋ยลียี่ก็สามารถพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับพิมพ์สั้นๆนะจะเป็น http://192.168.110.1 ซึ่งเป็น IP ที่เขาระบุไว้ด้านล่างของเครื่องนั่นเองนะครับพอคุณเข้ามาก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ
รหัสผ่านปกติจะเป็น ADMIN นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณตั้งค่าผ่านมือถืออาจจะเป็นรหัสผ่านที่คุณเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับก็จะเป็นตัวที่ผมเปลี่ยนไปล่าสุดนะครับก็จะเข้ามาในหน้าเว็บตั้งค่าแบบนี้ถือว่าค่อนข้างสวยครับเหมือนในมือถือเลยนะตัวนี้ก็จะเป็นโทโปโลจีของเขานะครับเขาบอกว่ามี new version นะจะอัปเดตรอมหรือเปล่านะครับผมขอข้ามไปก่อนก็แล้วกันบริเวณนี้จะเป็นโทโปโลจีของเขานะครับค่อนข้างทันใจเรียลไทม์มากเลยนะดูได้เลยว่าข้อมูลวิ่งเท่าไหร่นะครับอย่างไคลแอนตอนนี้มี2เครื่องก็คือโน้ตบุ๊กผมกับอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งก็คือมือถือมี AP อยู่1ตัวนะครับก็ IP ตามนี้แล้วก็มีเกตเวย์ตัวนี้ก็เป็นลีเจียลียี่เกตเวย์ตัวที่ผมล็อกอินเข้าไปนี่แหละครับเราเข้าไปตัวนี้นะครับสังเกตดูจะมีโฮมอยู่ก็สามารถกดดูได้เลยนะข้อมูลของเขาค่อนข้างละเอียดนะผมอาจจะอธิบายไม่หมดนะครับเยอะจริงๆการตั้งค่าที่นี่ได้เลยเซฟตรงนี้ได้เลยมอนิเตอร์นะครับข้อมูลทราฟฟิกต่างๆนะครับแล้วก็ไคลเอนต์แต่ละตัวแต่ละเครื่องวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่มีสปีดบอกนะครับเรียลไทม์แล้วก็ today แล้วก็ข้อมูลตรงนี้สวยมาก Traffic Audit ก็มีนะครับแล้วก็มอนิเตอร์แล้วก็ Config ด้วยก็ได้นะครับ Config WAN Config Line Probe นะครับอื่นๆซึ่งเยอะมากๆ PoE สามารถที่จะเช็คได้ว่า PoE ตอนนี้ใช้อยู่กี่พอร์ตนะครับแล้วก็ใช้กำลังไฟไปเท่าไหร่ค่อนข้างที่จะละเอียดสามารถที่จะสั่งรีบูตได้เลยตรงนี้เลยนะครับพอร์ตเซตติ้งก็จะมีพอร์ตแต่ละพอร์ตให้กำหนดค่าได้ว่าจะให้พอร์ตนี้เป็นออโต้ MDIX หรือจะเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็จะให้พอร์ต WAN เป็น WAN 1หรือเป็น LAN 3เนี่ยก็กำหนดผ่านหน้าเว็บตรงนี้นะครับสามารถที่จะบล็อกแอปได้นะครับตัวนี้เป็นเมนูแอปบล็อกเราสามารถจัดกลุ่มแล้วก็บล็อกแต่ละประเภทได้ประเภท Peer to Peer ประเภทเกมสามารถกดปุ่มแอดได้เลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการบล็อกเว็บไซต์ก็สามารถที่จะกำหนดชนิดของเว็บไซต์แล้วก็สถานะการบล็อกนะครับจัดกลุ่ม Client ได้บล็อกแต่ละประเภทได้เลยนะครับ Access Control คุณก็สามารถที่จะตั้งค่าคอนโทรลอุปกรณ์บางชนิดได้ว่าอนุญาตให้ใช้หรือไม่อนุญาตให้ใช้นะครับถัดมา User Management สามารถที่จะกำหนดกลุ่มของ User สร้างกลุ่มใหม่อย่างเช่นผมสร้างเป็นกลุ่มของโมบายมือถือก็จะเป็นกลุ่มแบบนี้เพื่อที่จะเอาไปใช้ยังเมนูอื่นนะครับผมก็สร้างไว้อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของ Network Device นะครับตัวนี้จะเป็น AP หรือถ้ามีปรินเตอร์ก็สามารถสร้างกลุ่มพวกนี้ได้เลยนะครับถัดมาอีกจุดหนึ่งที่เด่นๆก็คือเรื่อง VPN ครับตัวนี้ทำเป็น VPN Server ได้ด้วยนะสามารถ Mapping Port จากเราเตอร์ผู้ให้บริการมาได้เลยนะครับเหมือนกับใช้ NAS อะไรอย่างนั้นเลยผมเคยรีวิวฟังก์ชันที่เป็น OpenVPN บน NAS ไว้ตัวนี้มีครับมี IPsec มี L2TP นะครับเปิดใช้งานได้เลยแบบนี้นะครับแล้วก็มี PPTP ซึ่ง PPTP ก็เก่าแล้วนะครับไม่แนะนำนะส่วนผมแนะนำเป็น OpenVPN ครับสามารถเปิดใช้งานได้เลยซึ่งผมก็จะเปิดใช้งานเป็นลำดับถัดไปเดี๋ยวผมเอาคลิปมาแนะนำวิธีการเปิดใช้งานของเราเตอร์ตัว Liyee ตัวนี้นะครับในการตั้งค่าหน้าล็อกอินเพื่อเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตของเราเตอร์เกตเวย์ลุยเจีย Liyee ก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับเข้ามาที่ส่วนที่เป็น Advanced นะครับมาที่ตรงนี้แล้วมาที่ Advanced ตรงนี้นะครับที่ผมชี้อยู่นะแล้วก็มาที่ Authentication นะครับจากนั้นก็จะมีหลายๆรูปแบบให้ใช้งานถ้าเกิดว่าคุณต้องการใช้งานแบบ Simple แบบ Basic นะครับให้สร้าง User ให้กับ User ใช้งานทั่วไปนี่แหละสามารถล็อกอินใช้งานได้รวมทั้ง Captive Portal ก็คือหน้าล็อกอินครับคุณสามารถคัสตอมได้ที่เมนูสุดท้ายตรงนี้นะครับจะมีแบบ Default แล้วก็แบบที่1นะครับคุณสามารถเพิ่มเองได้หลายๆแบบนะครับแต่ละคนก็จะให้ล็อกอินไม่เหมือนกันก็ได้นะครับผมก็ Edit นะครับ Edit แล้วก็ใส่รูปเข้าไปใส่โลโก้เข้าไปนะครับสามารถตั้งค่าตรงนี้เองได้เลยแล้วก็ผมก็พยายามออกเว็บสนุกนะครับตัวนี้เป็นสนุกนะก็กด refresh ก็ไม่ออกเขาถามว่าต้องการเข้ามาหน้าล็อกอินหรือเปล่าขึ้นอยู่กับเครื่องคอมคุณนะว่า security มากน้อยแค่ไหนตอนนี้เขาจะ redirect มาหน้าล็อกอินนะครับหน้าล็อกอินตัวนี้ก็เป็นหน้าล็อกอินที่ผมคัสตอมไมซ์ขึ้นมาเองใส่โลโก้แล้วด้วยแล้วก็ชื่อผู้ใช้ก็จะเป็น user 1นะครับแล้วก็โอเคเซฟนะครับเห็นไหมครับเขาก็จะออกเน็ตแล้วเป็น landing page เขาจะออกมาหน้าเว็บหน้านี้ก่อนเลยนะครับ
เขาจะมาที่ landing page นะครับคุณก็สามารถที่จะเปลี่ยน landing page เป็น Google ก็ได้นะครับแล้วก็โอเคไปเช่นเดียวกันนะครับผมก็จะล็อกอินมือถือใช้งาน IT Home นะครับตัวนี้เป็น Wi-Fi IT Home ซึ่งก็จะติด Portal เหมือนกันนะ Portal Login นะครับโอเคเห็นไหมครับเขาก็จะเด้งขึ้นมาให้ล็อกอินเช่นเดียวกันสวยด้วยเหมือนหน้าจอถูกทำมาให้เข้ากับมือถือนะครับอย่างที่เห็นตรงนี้ก็จะใส่เป็น User 1นะครับผมใส่รหัสไปแล้วก็ตกลงครับพอตกลงปุ๊บเขาก็จะใช้งานได้กลับมาที่หน้านี้นะครับแล้วก็บอกว่าออกเน็ตได้แล้วจากนั้นลองใช้งานทั่วไปครับสามารถที่จะเข้าดูข้อมูลได้ดูข่าวได้นะครับใช้งาน YouTube แล้วก็แอปอื่นๆได้ตามปกติเลยนะครับนี่คือกระบวนการล็อกอินของลุยเจียลียี่นะครับเราสามารถทำเป็นพอร์ทัลร้านเน็ตร้านกาแฟออฟฟิศเพื่อที่จะให้แขกใช้งานสร้างยูเซอร์เอาไว้รอแล้วก็ให้เขาหยิบคูปองไปล็อกอินเล่นได้เลยแล้วก็มีเวลากำหนดด้วยนะครับพอมาดูก็จะเห็นเซสชันที่ออนไลน์อยู่นะครับตามนี้มีการออนไลน์อยู่2อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์แรกอุปกรณ์ที่2ยูเซอร์เดียวกันระยะเวลาในการใช้งานก็ตามนี้นะครับคุณสามารถกำหนดส่วนต่างๆแล้วก็มีเมนูให้ตั้งค่าเยอะเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการอนุญาตเป็น Mac แล้วก็บล็อกนะครับแล้วก็การแมทชิ่งเพียงแค่คุณสร้าง User ตรงนี้เอาไว้เยอะๆเพื่อที่จะให้สามารถเอาไปใช้งานได้ไม่จำกัดขึ้นอยู่กับคูปองซึ่ง User ที่สร้างตรงนี้ก็จะจำกัดที่200 User นะครับสามารถที่จะเอาไปบริหารจัดการในร้านทั่วๆไป Small Office ร้านเน็ตร้านเกมอะไรพวกนี้ก็น่าจะได้นะครับเป็นเซต Default ซึ่งขนาดไม่ใหญ่มากแล้วก็ใช้งานได้ดีสะดวกดีกำหนดรายละเอียดมากๆนะครับลุยเจียลียี่รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นเซตที่คุ้มค่าครับซึ่งเซตนี้ก็ถือได้ว่าเป็น all in one router แล้วก็ AP ที่สามารถใช้งานได้ง่ายมากนะครับตัวนี้มาพร้อมฟังก์ชัน Gateway เป็นเราเตอร์ในตัวเป็นไฟวอลแล้วก็เป็นตัวล็อกอินในตัวซึ่งตัวนี้ก็เป็น PoE ในตัวสามารถใช้งานกับ AP ได้4ตัวเป็นโหลดบาลานซ์ก็ได้นะครับ Dual WAN ก็ได้ถ้าเกิดเป็น Dual WAN ก็สามารถใส่อินเทอร์เน็ตได้2เส้นมีระบบการล็อกอินสามารถที่จะเป็นไฟวอลได้ในตัวจัดการ User ได้แล้วก็มีระบบการจัดการบนคลาวด์จัดการผ่านมือถือก็ได้นะล็อกอินผ่านมือถือได้ง่ายๆดูผ่านมือถือเลยตั้งค่าผ่านมือถือก็ได้นะครับถือว่าเป็นเซตที่น่าใช้มากๆสำหรับคนที่กำลังมองหาเซตอุปกรณ์เอาไว้ทำการจัดการรหัสผ่านการใช้งานในหอพักในอพาร์ตเมนต์หรือว่าแม้แต่ small office ก็แล้วแต่ home office เนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างดีเลยนะครับเป็นโหลดบาลานซ์นี่ถือว่าเยี่ยมมากโดยปกติทั่วไปก็ต้องใช้ไฟวอลราคาแพงแล้วก็ในส่วนของ AP เซต AP แยกกันแต่ตัวนี้เข้ามาครบเซตเลยนะครับ all in one สามารถที่จะซื้อตัวที่เป็น AP เนี่ยมาเพิ่มได้อีก3ตัวเลยนะครับถือว่าโอเคครบเซตเลยครับก็ถือว่าเอามาแนะนำนะครับท่านใดที่มีคำถามก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยหรือถ้าเกิดว่าต้องการเซตนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมจะทำคู่มือการใช้งานฟังก์ชันเชิงลึกออกมาเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ก็มาให้ชมประมาณนี้ท่านที่มีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะรีบทดสอบและมาตอบเพิ่มให้นะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ